ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆหากมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอไปใช้งานก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ